ขนมจีนชื่อจีนจ๋าแต่ไม่มีติ่มซำไม่มีเป็ดปักกิ่งแล้วทำไมถึงชื่อแบบนี้คะ เพราะมันหลอกเรามานานนับร้อยปีครับ ขนมจีน ชื่อจีน แต่ไม่ใช่อาหารจีนเลย ฮะไม่เกี่ยวเหรอคะก็ชื่อบอกอยู่ตรงๆว่าจีนขนมจีน นี่แหละคือจุดที่คนไทยหลงเชื่อมานานเป็นร้อยปี ว่ามันต้องมาจากประเทศจีนแน่ๆแต่พอขุดลึกจริงๆ กลับกลายเป็นว่า ขนมจีนไม่ได้มาจากจีน แต่มีต้นกำเนิดจากชาวมอญต่างหาก มอญชาวมอญที่อยู่แถวสุพรรณนครปฐมริมน้ำแม่กลองนั่นน่ะเหรอคะใช่เลยครับ แหล่งอารยธรรมเก่าแก่ในแถบสุวรรณภูมิ ซึ่งพวกเขามีอาหารเส้นที่เรียกว่าคะนอมจีนคะนอมจีน ฟังดูคล้ายขนมจีนมากเลยนะคะ นั่นแหละที่มาของชื่อครับคำว่าคะนอม แปลว่า จับให้เป็นก้อน หรือนวดให้รวมตัวกัน ส่วนจีนแปลว่าทำให้สุกรวมกันคือ แป้งที่ทำให้สุกแล้วจับเป็นก้อน ซึ่งตรงเป๊ะกับภาพที่เราเห็นแม่ค้าตะล่อมเส้นขนมจีนขึ้นจากน้ำแล้วจัดเป็นจับพวงสวยๆวางในถาดหวาย โอ้โห ฟังดูมีศิลปะมากเลยนะคะ คือชื่อไม่เกี่ยวกับจีน แต่เป็นคำมอญที่บอกวิธีทำซะงั้น ใช่ครับพอคำนี้เข้ามาในภาษาไทย เสียงก็เพี้ยนไปเรื่อยๆ จากคะนอมจีน เป็นขนอมจีน เป็นขนมจีน แล้วบังเอิญไปพ้องเสียงกับคำว่าจีนพอดี อ้าว สรุปขนมจีนไม่เกี่ยวกับจีนเลย แต่ดันโดนชื่อหลอก ถูกต้องครับ เป็นชื่อจีนที่ไม่จีนอย่างแท้จริง แล้วเรารู้ได้ยังไงคะ ว่าขนมจีนอยู่กับคนไทยมานานแค่ไหนแล้ว มีหลักฐานชัดเลยครับ ในขุนช้างขุนแผน ตอนเลี้ยงใหญ่ มีประโยคว่า ทั้งน้ำยาปลาคลุกหนมจีนพลัน แปลว่าเขากินกันตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ว้าว นี่คือเมนูโบราณระดับขุนแผน แถมยังมีบันทึกชื่อย่านขนมจีนคลองน้ำยาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาอีกด้วย แสดงว่ามีแหล่งผลิตและค้าขายจริงๆ เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับ แปลว่า ขนมจีนอยู่ในชีวิตคนไทยมันนานกว่าชื่อมันจะกลายเสียงเสร็จอีก ทีนี้มาพูดถึงตัวเส้นกันครับ เพราะขนมจีนมีสองสายสำคัญเลย แป้งหมักกับแป้งสด แป้งหมักฟังดูโบราณกว่าแน่ๆค่ะ ถูกต้องครับ วิธีนี้ใช้ข้าวแข็งแช่น้ำหลายวัน จนเริ่มเปรี้ยว จากนั้นเอาไปโม่ต้ม นวด แล้วบีบเส้นลงน้ำเดือด เส้นที่ได้จะเหนียวหนึบ มีกลิ่นหอมเปรี้ยวอ่อนๆแบบธรรมชาติ ฟังแล้วอยากกินแบบหมักเลยค่ะ มันดูอาร์ติซันอลมาก ส่วนแป้งสดคือเวอร์ชั่นยุคใหม่ ใช้แป้งข้าวเจ้าสำเร็จรูปกวนกับน้ำร้อนแล้วบีบเป็นเส้น สีขาวจั๊วะแต่เนื้อจะนุ่มแบบกลางๆ ไม่มีรสหมัก กลายเป็นสูตรสะดวกสำหรับร้านทั่วไปในยุคนี้ครับ สรุปคือ แป้งหมักคือเส้นมีชีวิต ส่วนแป้งสุดคือเส้นเร่งด่วน เส้นเดียวแต่มีรสชาติหลายภาคจริงๆครับ มาค่ะ ขอเที่ยวชิมทั่วไทยเลย เริ่มที่ภาคเหนือเรียกว่าขนมเส้นหรือข้าวเส้น กินกับน้ำเงี้ยว แกงสีส้มอมแดงจากมะเขือเทศ ดอกเงี้ยวแห้งและถั่วเน่ารสกลมกล่อมเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อย แคบหมูผักกาดดองต้องมา ต่อมาภาคอีสานเรียกว่าข้าวปุ้น เอกลักษณ์คือน้ำยาปลาใสปลาร้ากลิ่นปลาร้านัวรสเข้มข้น และบางทียังเอาเส้นไปตำรวมในส้มตำเป็นตำซั่วอีกด้วย ภาคกลางบ้านเราหลากหลายค่ะ มีทั้งน้ำยากะทิ หอมกระชาย น้ำพริก หวานนำอมเปรี้ยว และซาวน้ำเย็นสดชื่น ใส่สับปะรด ขิง กรุ้งแห้ง ราดหัวกะทิ เมนูคุณหญิงคุณนายโดยแท้ ส่วนภาคใต้นี่คือขนมจีนสายไฟ รสเผ็ดร้อนที่สุด มีน้ำยาใต้ใส่ขมิ้นสีเหลืองทอง กับแกงไตปลาเข้มถึงใจ เสิร์ฟพร้อมผักเหนาะทั้งผักสด ผักดอง สมุนไพรเต็มตะกร้า แปลว่า ขนมจีนแต่ละภาคคือบทสนทนาของท้องถิ่นผ่านรสชาติเลยนะคะ ใช่ครับ เส้นเดียวแต่เล่าเรื่องชาติได้ทั้งประเทศ แล้วขนมจีนไม่ใช่แค่อาหารใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันยังเป็นอาหารแห่งพิธีกรรมและความสัมพันธ์ด้วย ในงานบุญ งานแต่ง งานบวช จะเห็นชาวบ้านช่วยกันทำขนมจีน เรียกว่าลงแขก หมัก โม่นวดบีบเส้นไปพร้อมกัน เป็นภาพความสามัคคีของชุมชน เส้นที่ยาวและเหนียวยังถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืน และความรักที่ไม่ขาดตอนด้วยนะคะ ใช่เลยครับ งานแต่งงานโบราณถึงนิยมเลี้ยงขนมจีน ถือเป็นอาหารมงคลคู่ชีวิต แล้วนอกจากไทยมีที่อื่นกินเหมือนเราด้วยหรอคะ มีสิครับ ขนมจีนของเรามีญาติเต็มภูมิภาคเลย กัมพูชานมบันจก
เวียดนามบุญใช้ทำเมนูดังอย่างบุญจ๋าพม่ามอนดี้หรือโมหินกาอาหารประจำชาติของเขาเลยครับ แปลว่าทั้งหมดนี้คือวัฒนธรรมเส้นข้าวที่เดินทางผ่านภูมิภาคมานานเป็นพันปี ใช่ครับ เหมือนเส้นขนมจีนแต่ละเส้น ถักโยงเอาไว้ทั้งภาษาประวัติศาสตร์และมิตรภาพระหว่างประเทศ สรุปสั้นๆ คือ ขนมจีนไม่เกี่ยวกับจีนเลย แต่เกี่ยวกับมอญเต็มๆ จากคำว่าคะนอมจีนแปลว่า แป้งที่ทำให้สุกแล้วจับเป็นก้อน จนกลายมาเป็นเส้นขาวๆที่เรารู้จักในวันนี้ และยังเป็นอาหารที่เชื่อมโยงคนไทยทุกภาคเข้าด้วยกัน ผ่านเส้นเดียวกัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป